ถ้าโอมานเข้ามาขวางเราจะถล่มมันให้ราบประโยคนี้ไม่ได้หลุดจากปากนายพลคนไหนแต่มาจากปากประธานาธิบดีสหรัฐเองให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสถานี Fox News เมื่อวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคมโดยผู้สื่อข่าวชื่อเทรยิงส์เป็นคนถ่ายทอดออกอากาศคุณผู้ชมครับโอมานที่ว่านี่ไม่ใช่ศัตรูนะฮะมันคือประเทศที่เดินสารระหว่างวอชิงตันกับเตหะรานมา30 กว่าปีเป็นเจ้าของห้องเจรจาลับที่ต่อมากลายเป็นข้อตกลงนิวเคลียร์แล้ววันเดียวกันนั่นเองโฆษกกระทรวงต่างประเทศอิหร่านก็ออกมาบอกว่าคุยกับโอมานเรื่องแผนที่เส้นทางเดินเรือฮอร์มุซจนเข้าใจตรงกันแล้วเหลือแค่เก็บรายละเอียดก่อนประกาศร่วมกันสองข่าวนี้มาชนกันพอดีวันเดียวแถมเป็นวันที่เส้นตาย60 วันของบันทึกความเข้าใจหมดลงพอดีอีกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเรือผ่านช่องแคบสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหลือกี่ลำตัวเลขนั้นพูดแทนคำแถลงทั้งหมดได้เลยใครที่ตามเรื่องนี้มาคงจำได้ว่าเราค้างกันไว้ตรงเส้นตายวันที่17ว่าจะดูกันที่จำนวนเรือทีนี้ข้อมูลจากระบบติดตามเรือระบุว่าตลอด2วันของวันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่15และ16สิงหาคมมีเรือผ่านช่องแคบรวมกันแค่13ลำและเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเหลือ3ลำนะครับ3จากที่เคยวิ่งกันวันละ100 กว่าลำก่อนสงครามราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปิดวันจันทร์ที่ราว$88ยังค้างตึงอยู่ตรงนั้นส่วนหน่วยงานพลังงานสหรัฐออกรายงานประจำเดือนสิงหาคมโดยตั้งสมมุติฐานตรงๆเลยว่าข้อจำกัดในการผ่านฮอร์มุซจะลากยาวไปทั้งเดือนนี้และประเมินว่ากำลังผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางจะยังไม่กลับไปเท่าก่อนสงครามจนกว่าจะถึงต้นปีคศ2027ทีนี้มาที่คำถามที่คนถามกันเยอะที่สุดถ้าทรัมป์สั่งถล่มเป้าหมายแถวแหลมมูซันดัมของโอมานจริงมัสกัดจะเลิกเป็นคนกลางแล้วหันไปกอดคอกับอิหร่านกับจีนเต็มตัวเลยไหมผมขอปูภูมิศาสตร์ให้เห็นภาพสั้นๆนะฮะแหลมมูซันดัมเนี่ยเป็นดินแดนของโอมานที่แยกออกมาต่างหากล้อมรอบด้วยดินแดนของ UAE จะขับรถไปเมืองหลวงต้องผ่านด่านคนอื่นประชากรราว 49,000 คนเมืองหลักชื่อคาซับห่างกับท่าเรือบันดาอับบาสของอิหร่านแค่65 กิโลเมตรแล้วจุดที่แคบที่สุดของช่องแคบกว้าง21 ไมล์ทะเลเขาแบ่งช่องเดินเรือเป็นขาเข้าขาออกช่องละ2 ไมล์ทะเลมีเขตกันชนขั้นกลางอีก2 ไมล์ประเด็นคือเส้นทางทั้งขาเข้าขาออกอยู่ในน่านน้ำโอมานหมดคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะนี่คือเหตุผลว่าทำไมท่าทีของประเทศเล็กๆประเทศนี้ถึงมีน้ำหนักขนาดนั้นทีนี้ถ้าถามว่าโดนถล่มแล้วโอมานจะเลิกสหรัฐทิ้งเลยไหมผมมองว่ายากนะฮะเพราะโครงกระดูกความสัมพันธ์มันฝังลึกกว่าที่คิดโอมานเป็นชาติแรกในอ่าวเปอร์เซียที่ยอมให้สหรัฐใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารตั้งแต่ยุค 80 ต่อมาลงนามกรอบยุทธศาสตร์ในปี คศ 2019 ขยายฐานทัพมัสซีราให้ใหญ่ขึ้นแล้วเพื่อรองรับการไปเดินของฐานทัพสหรัฐกรณีมีภัยพิบัติในภูมิภาคโอมานยังเกลียดชังเตหะรานมากๆนะฮะกับความสนใจชังครั้งอิหร่านในครั้งที่ผ่านมาโอมานถอยทัพใน31 กรกฎาคม 2019 หลังจากทุ่มกำลังไปมากในการเตรียมรับมือกับการรุกรานของอิหร่านทางท่าเรือ2019 เปิดท่าเรือดุกกับซาลาลาให้เรือรบอเมริกันเข้าจอดปีละราว80 ครั้งมีคดีขายอาวุธค้างท่อระหว่างกันหลาย10 รายการแต่ตรงนี้แหละที่คนมักเข้าใจผิดท่าเรือ2 แห่งนั้นอยู่ฝั่งทะเลอาหรับห่างจากฮอร์มุซตั้ง500 กิโลเมตรข้อตกลงที่มีอยู่ไม่ได้ให้อำนาจอเมริกาไปทำอะไรในน่านน้ำแถวมูซันดัมเลยสักนิดพูดง่ายๆก็คือสหรัฐมีกุญแจบ้านหลังๆแต่ประตูหน้าบ้านที่เรือทุกลำต้องเดินผ่านยังอยู่ในมือเจ้าของบ้านอยู่ดีส่วนฝั่งจีนนะฮะโอมานส่งน้ำมันออกไปจีนถึงราว80%ของยอดส่งออกทั้งหมดจีนปล่อยกู้สร้างนิคมอุตสาหกรรมที่ดุกราว 120,000 ล้านบาทแล้วโครงข่ายโทรคมนาคมของโอมานก็มีบริษัทจีนเข้าไปวางระบบกว้างขวางเพราะฉะนั้นถ้าให้เดาผมว่าถ้าเกิดถูกถล่มขึ้นมาจริงสิ่งที่จะเห็นไม่ใช่การประกาศตัดขาดแต่จะเป็นการเงียบถอนความสะดวกทีละอย่างแบบไม่แถลงเลื่อนคำขอเข้าจอดยืดกระบวนการอนุญาตทางอากาศแล้วเอียงไปทางปักกิ่งมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีวันเซ็นสัญญาความมั่นคงกับใครสักฉบับเพราะเสน่ห์ทั้งหมดของมัสกัตอยู่ตรงที่ไม่เคยเลือกข้างถ้าเลือกเมื่อไหร่ก็หมดค่าเมื่อนั้นแล้วต้องเล่าด้วยว่าตอนสงครามเปิดฉากใหม่ๆเมืองท่าของโอมานอย่างดุกซาลาลาและโซฮาก็เคยโดนโดรนอิหร่านเล่นงานมาแล้วเฉพาะซาลาลาโดนอย่างน้อย4 ครั้งตัวโอมานเองเนี่ยจึงไม่ได้รักใครเป็นพิเศษแค่ไม่อยากเจ็บทั้ง2 ทางแล้วทำไมถึงเลือกขู่ถล่มพันธมิตรทั้งที่ฝั่งอเมริกาบอกเองว่ามีสายตรงคุยกับกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอยู่แล้วตรงนี้ผมว่าน่าสนใจที่สุดเพราะลำดับเหตุการณ์มันฟ้องอยู่ในตัวอิสมาอิล บาเกอีประกาศเรื่องแผนที่เส้นทางกับโอมานก่อนประกาศเสร็จปุ๊บคำขู่ก็ตามมาในวันเดียวกันมันไม่ใช่ความโมโหลอยๆแต่เป็นการชิงจังหวะเพราะถ้าอิหร่านกับโอมานตกลงกันเอง2 ประเทศแล้วประกาศออกมาเป็นทางการช่องแคบจะกลับมาเดินเรือได้โดยที่วอชิงตันไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้านไปเลยสักอย่างไม่มีข้อตกลงนิวเคลียร์ไม่มีการปลดอาวุธไม่มีชัยชนะให้ประกาศ
กลายเป็นว่าอเมริกาส่งเรือบรรทุกเครื่องบินไปตรึงอยู่กลางทะเลตั้งครึ่งปีแล้วคนที่ปิดดีลคือประเทศที่มีประชากรน้อยกว่ากรุงเทพแล้วสายตรงกับกองกำลังพิทักษ์ล่ะนั้นมีจริงแต่ช่องทางลับมันใช้ต่อรองได้ทีละเรื่องมันไม่ส่งเสียงดังพอที่จะหยุดข่าวที่กำลังจะประกาศฝั่งของตัวทรัมป์เองเลยเลือกใช้ไมค์แทนโทรศัพท์ยิงคำขู่ผ่านสถานีโทรทัศน์ให้ดังไปถึงมัสกัตทันทีพร้อมกับพูดในทำนองว่าโอมานไม่ค่อยประพฤติตัวดีนักแต่เราจัดการได้ง่ายมากและเรียกอิหร่านว่าเป็นนักเล่นไพ่ที่เก่งแต่กำลังจะตายควบคู่ไปกับข้อเรียกร้องเดิมคือให้เตหะรานชูธงขาวยอมแพ้ And they won't have a nuclear weapon. ปรากฏว่าเสียงตอบกลับในบ้านตัวเองแรงกว่าที่คิดวุฒิสมาชิกฝั่งเดโมแครตทั้งทิมเคนและคริสเมอร์ฟี่ออกมาสวนทันทีโดยเมอร์ฟี่บอกว่าการขู่ระเบิดพันธมิตรที่ทำหน้าที่คนกลางคือสัญญาณอีกอย่างว่าสงครามนี้หลุดออกนอกรางขณะที่ผู้อำนวยการองค์กรสิทธิมนุษยชนแห่งหนึ่งเปรียบถ้อยคำนั้นเหมือนหัวหน้าแก๊งและชี้ว่ากฎบัตรสหประชาชาติห้ามข่มขู่ว่าจะใช้กำลังกับรัฐใดๆอยู่แล้วที่ทำให้จังหวะนี้ยิ่งบีบก็คือตัวเลขในบ้านโพลของรอยเตอร์สร่วมกับ Ipsos ที่ปิดสำรวจวันจันทร์พบว่าคะแนนนิยมของทรัมป์เหลือ33%ไม่เห็นด้วย64%ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำนักอื่นก็ได้เลขใกล้เคียงกันและเมื่อถามเจาะเรื่องการจัดการอิหร่านโดยเฉพาะเหลือคนพอใจแค่ราว1 ใน 4คนอเมริกันถึง80%เชื่อว่าประเทศตัวเองจะติดลมในอิหร่านไปอีกนานทั้งที่ตอนเปิดสงครามมีการบอกว่าใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์ตอนนี้ผ่านมาเกือบ6 เดือนแล้วเดือนพฤศจิกายนก็มีเลือกตั้งกลางเทอมรออยู่ฝั่งเดโมแครตจ้องชิงเสียงข้างมากคืนคนที่ต้องรีบจริงๆจึงไม่ใช่เตหะรานถึงจะประกาศออกสื่อว่าไม่รีบก็ถึงเอาละมาถึงส่วนที่ผมว่าเป็นแก่นของทั้งเรื่องคือข้อเรียกร้องของอับบาส อารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านที่บอกว่าจะเปิดช่องแคบเต็มรูปแบบต้องได้ค่าชดเชยจากสหรัฐฐานละเมิดบันทึกความเข้าใจก่อนมาคู่กับรายงานของรอยเตอร์สที่อ้างเจ้าหน้าที่อิหร่านว่าเตหะรานอยากเก็บค่าผ่านทางจากเรือในอัตรา5-7%ของมูลค่าสินค้าที่บรรทุกคุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะนี่ไม่ใช่ค่าธรรมเนียมแบบเก็บตามขนาดเรือแต่เก็บตามมูลค่าของในท้องเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ลำหนึ่งอาจต้องจ่ายราว360 ล้านบาทต่อเที่ยวและถ้าเก็บได้เต็มอัตราภายใต้ปริมาณเรือแบบก่อนสงครามจะเป็นเงินเกือบ 13,000 ล้านบาทต่อวันหรือราว3 ล้านล้านบาทต่อปีอดีตที่ปรึกษาพลังงานทำเนียบขาวคนหนึ่งเรียกข้อเสนอนี้ตรงๆว่าเป็นการรีดไถแล้วในที่ซ่อนอยู่คืออะไรผมมองอย่างนี้นะของ2 อย่างนี้มันคือขาเดียวกันค่าชดเชยคือการทำให้อิหร่านกลายเป็นเจ้าหนี้ส่วนค่าผ่านทางคือการทำให้อิหร่านกลายเป็นเจ้าของพอเรือลำแรกจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเตหะรานเมื่อไหร่นั่นคือการยอมรับโดยพฤตินัยว่าน่านน้ำนี้มีเจ้าของและเมื่อยอมรับแล้วจะเถียงยากมากในรอบต่อไปที่สำคัญคือเงินก้อนนี้เป็นเงินที่คว่ำบาตรแตะไม่ถึงเพราะมันไม่ใช่รายได้จากการขายน้ำมันที่ต้องผ่านธนาคารแต่เป็นค่าบริการที่เก็บสดหน้าประตูบ้านตัวเองประเทศที่เงินเฟ้อพุ่งกับ70%เจอทางออกแบบนี้เข้าไปมันคือเส้นเลือดใหม่เลยนะฮะทีนี้ตามกฎหมายทำได้ไหมอันนี้ต้องเล่าให้ครบ2 ด้านอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลกำหนดให้ช่องแคบระหว่างประเทศอย่างฮอร์มุสใช้ระบบสิทธิผ่านเพื่อการเดินเรือซึ่งห้ามรัฐชายฝั่งเก็บค่าผ่านเพียงเพราะเรือแล่นผ่านและห้ามระงับสิทธินี้ด้วยหลายคนชอบยกคลองสุเอตกับคลองปานามาขึ้นมาเทียบว่าเขาก็เก็บได้แต่มันคนละเรื่องกันฮะ2 ที่นั้นเป็นคลองที่คนขุดลงทุนสร้างลงทุนบำรุงรักษาสุเอตเก็บได้ปีละราว 150,000 ล้านบาทเพราะเป็นทรัพย์สินที่สร้างมากับมือส่วนฮอร์มุสเป็นช่องแคบธรรมชาติที่พระเจ้าให้มาไม่มีใครขุดการตั้งด่านเก็บตังค์จึงกลายเป็นการกีดขวางการค้าไม่ใช่การให้บริการแต่นี่แหละคือช่องโหว่ครับอิหร่านลงนามในอนุสัญญาฉบับนั้นแต่ไม่เคยให้สัตยาบันแล้วอ้างมาตลอดว่าสิทธิพานแบบนั้นใช้กับรัฐภาคีเท่านั้นขณะที่สหรัฐเองก็ไม่ได้เป็นภาคีเหมือนกันเพียงแต่ยืนยันว่าหลักการนี้เป็นกฎหมายจารีตที่ผูกพันทุกชาติพอทั้งคู่อยู่นอกวงแบบนี้ปุ๊บก็แปลว่าจะลากกันขึ้นศาลทะเลระหว่างประเทศหรือศาลโลกไม่ได้ถ้าอีกฝ่ายไม่ยินยอมสรุปง่ายๆคือมีกฎอยู่แต่ไม่มีกรรมการที่ทั้ง2 ฝ่ายยอมรับส่วนโอมานซึ่งให้สัตยาบันไว้แล้วก็ไม่เอาด้วยกับการเก็บค่าผ่านของอิหร่านและมีรายงานว่าเสนอโมเดลแบบช่องแคบมะละกาแทนคือให้จ่ายด้วยความสมัครใจสำหรับค่าดูแลเส้นทางเดินเรือกับงานกู้ภัยก่อนหน้านั้นเคยมีการเสนอตัวเลขราว3%ด้วยนับดูแล้วก็คือมี3 เจ้าที่คุยกันเรื่องประตูบานเดียวโดยที่แต่ละเจ้าถือกฎคนละเล่มส่วนอีกด้านหนึ่งของแผนที่ห่างออกไปทางทะเลแดงกลุ่มฮูตีในเยเมนอ้างว่ายิงขีปนาวุธถล่มเรือทหารซาอุดิอาระเบีย1 ลำพร้อมเรือคุ้มกันอีก4 ลำแถวเมืองท่ามอกค่าใกล้ช่องแคบบับเอลมันเดบโดยฝั่งฮูตีระบุว่าเรือรบลำนั้นไฟลุกท่วมและเรือคุ้มกันบางลำจม
ต้องบอกว่าฝั่งริยาดยังไม่ได้ออกมายืนยันอะไรฟังไว้ก่อนแบบมีระยะห่างนะฮะแต่สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่ว่าจมกี่ลำมันคือการที่เป้าหมายเปลี่ยนไปเป็นซาอุชัดเจนขึ้นเรื่อยๆหลังการสงบศึกพังลงเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมคำถามว่านัดแนะกับอิหร่านเพื่อปิด2ประตูพร้อมกันหรือเปล่าผมว่าไม่ต้องนัดก็ได้ผลเหมือนกันต่อให้ไม่มีใครโทรสั่งใครผลลัพธ์ที่ตลาดเห็นก็คือเส้นทางเรือ2เส้นของโลกมีปัญหาพร้อมกันทางหนึ่งคือประตูน้ำมันจากอ่าวเปอร์เซียอีกทางคือสินค้าไปยุโรปนับตั้งแต่ปลายปีคริสตศักราช2023เป็นต้นมามีเรือถูกโจมตีในทะเลแดงไปแล้วกว่า100ลำจมไป4ลำและเพิ่งมีลูกเรือเสียชีวิตอีก6คนเมื่อวันที่11สิงหาคมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวลูกเรือทุกคนไว้ตรงนี้ด้วยที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องมันวิ่งมาถึงหน้าปั๊มบ้านเราได้ยังไงลองนึกตามนะเรือที่ไม่กล้าผ่านทะเลแดงต้องอ้อมแหลมกู๊ดโฮปที่แอฟริกาใต้เส้นทางจากตะวันออกไกลไปฮัมบวร์กที่เคยใช้19วันกลายเป็น35วันค่าขนส่งน้ำมันดิบจากอ่าวเปอร์เซียไปจีนตอนกลางปีนี้ขึ้นไปเกือบ$80ต่อตันราว4เท่าของค่าเฉลี่ย5ปีก่อนสงครามสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือของไทยระบุว่าค่าระหว่างพุ่ง 3-4 เท่าแทบทุกเส้นทางและไทยเราส่งออกไปยุโรปคิดเป็นราว8%ของการส่งออกทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นอาหารกับยางล้อของพวกนี้อยู่บนเรือนานขึ้น15วันต้นทุนก็บวกเข้าไปในทุกกล่องด้านน้ำมันดิบไทยนำเข้าจาก UAE เป็นอันดับหนึ่งคิดเป็นเกือบ29%หรือราว 410,000 ล้านบาทรองลงมาคือซาอุดิอาระเบียราว9%และกาตาร์อีกราว6%ครึ่งทุกลำที่ว่ามาต้องออกทางประตูบานเดียวกันหมดถ้าค่าผ่านทาง5-7%เกิดขึ้นจริงมันจะไม่ใช่ค่าใช้จ่ายของโรงกลั่นแต่จะถูกส่งต่อมาที่หัวจ่ายในบ้านเราและตรงนี้แหละที่น่าห่วงเพราะกองทุนน้ำมันที่เป็นเบาะรองรับของเราจากติดลบ 61,500 ล้านบาทเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมล่าสุดขยับมาติดลบราว 72,000 ล้านบาทและโฆษกกระทรวงพลังงานก็ออกมาเตือนเองว่าถ้าราคาโลกยังยืนสูงแบบนี้ต่อไปมีโอกาสกลับไปติดลบใกล้แสนล้านฝั่งโรงกลั่นเองก็เริ่มขยับไทยออยล์ลดสัดส่วนน้ำมันจากตะวันออกกลางจากเดิม91%เหลือราว35%หันไปซื้อจากแอฟริกาและอเมริกาแทนพูดง่ายๆก็คือทุกเปอร์เซ็นต์ที่เตหะรานเรียกเก็บที่ปากช่องแคบสุดท้ายจะเดินทางมาโผล่ที่ค่ากับข้าวค่าส่งของค่ารถของคนไทยเสมอไม่เร็วก็ช้าสิ่งที่ผมจะเกาะติดต่อจากนี้คือแผนที่เส้นทางเดินเรือฉบับที่อิหร่านกับโอมานบอกว่าใกล้เสร็จแล้วถ้าประกาศออกมาเมื่อไหร่ให้ดูที่จำนวนเรือในสัปดาห์ถัดไปเป็นหลักถ้าเรือไม่กลับมาวิ่งแปลว่าแผนที่นั้นเป็นแค่กระดาษแต่ถ้าเรือกลับมาวิ่งโดยที่วอชิงตันไม่ได้เซ็นอะไรเลยเนี่ยนั่นแหละคือวันที่คำขู่เมื่อวันจันทร์จะถูกทดสอบของจริงว่าเป็นแค่เสียงดังในไมค์หรือเป็นคำสั่งที่รออยู่บนโต๊ะ